สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราคลดีสเรื่องของกิเลสเมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วก็ยากจะห้ามใจได้ถ้าคนคนนั้นขาดความยับยั้งชั่งใจไม่เชื่อในเรื่องของศีลห้าไม่สามารถควบคุมตนความประพฤติของตนเองในชีวิตประจำวันได้ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีคนเราถ้าไม่มีความเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายบุคคลเหล่านั้นน่าสงสารตั้งแต่ตอนมีชีวิตและไม่ต้องพูดถึงเมื่อตายแล้วจะไปไหน โดยเฉพาะผู้ที่ผิดศีลข้อ3ผิดลูกผิดเมียผิดคู่ครองคนอื่นไปทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกผลกรรมการมีชู้ในชาติปัจจุบันที่จะได้รับนรกขุมที่หนึ่งคือทุกข์ทางใจเพราะผิดผัวผิดเมียคนอื่นย่อมอยู่รู้อยู่แก่ใจอยู่อย่างมีความทุกข์ทางใจหาความสุขไม่ได้ เพราะตนเองขาดความยับยั้งชั่งใจนรกขุมที่2คือทุกข์ในชีวิตมีแต่มรสุมชีวิตกระหน่ำเข้ามาทำให้ต้องทุกข์กายและใจทำมาหากินอะไรก็ติดขัดเงินทองหามาได้ก็มีเหตุให้สูญเสียหมดไปนรกขุมที่3พบรักที่หลอกลวงแม้เกิดมามีหน้าตาทางสังคมดีเพียงใดก็ตามแต่หารักแท้ไม่เจอมีแต่คนหลอกลวงรอบข้างวิบากกรรมตามติดตัวเพราะไปทำลายชีวิต รักครอบครัวคนอื่นให้พังพินาศนรกขุมที่4ทุกข์จากความหวาดระแวงเมื่อตัวไปทำลายความรักของครอบครัวคนอื่นก็ย่อมเกิดความหวาดระแวงในใจกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายตนเองนรกขุมที่5กรรมสิสิ่งต่อส่งต่อไปยังทายาทพ่อแม่ทำกรรมเช่นใดไว้ย่อมตกถึงลูกหลานต้องรับกรรมเช่นนั้นด้วยผลกรรมตอนตาย 1. ไปเสวยทุกขติภูมิทั้ง4ได้แก่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเป็นเวลายาวนานมาก 2. ถ้าพ้นทุกข์จากนรกแล้วไปเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นคนก็จะไปเกิดในตระกูลของคนชั้นต่ำขี้โลกผิดเพศพิการแต่กำเนิดผลกรรมที่ได้รับในชาติหน้า 1. มีผู้คนเกลียดชังจำนวนมากเนื่องจากไปทำลายครอบครัวคนอื่นให้แตกแยกผู้สูญเสียย่อมเสียใจเกลียดชังและสาปแช่งไว้ 2. ผู้มีมีผู้คิดปองร้ายโดยไร้สาเหตุ 3. ขัดสนทรัพย์ทำอะไรก็ฝืดเคืองเงินทอง 4. อดอยากยากจนเพราะไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี 5. เกิดเป็นหญิงเพราะเป็นหญิงลำบากประเภทชาย 6. เกิดเป็นกระเทย 7. เกิดเป็นชายในตระกูลที่ต่ำยากจน 8. ได้รับความอับอายอยู่เสมอ 9. เกิดมาเป็นคนพิการ 10. มีความเครียดวิตกกังวลตลอดเวลาโดยไม่มีสาเหตุ 11. พลัดพรากจากคนรักไปแย่งคู่ครองคนอื่นทำให้ครอบครัวเขาเสียหายต้องเลิกลาจากกันเด็กต้องกำพร้าพ่อแม่มีสามีภรรยาวัยรุ่นคู่หนึ่งยังไม่มีวุฒิภาวะความรับผิดชอบยังรักสนุกคึกขนองกล่าวถึงฝ่ายสามีเป็นลูกที่เกิดจากพ่อที่เป็นชาวอินเดียมีแม่เป็นคนไทยฐานะทางบ้านหาเช้ากินข้ามไปทั่วๆไปตัวสามีตัวสามีเรียนจบแค่ม .3 พอดีแม่เสียชีวิตด้วยโรคสุราเรื้อรังฝ่ายพ่อพอภรรยาตายก็กลับประเทศอินเดียไปไม่กลับมาอีกเลยทิ้งลูกชายให้อยู่โดยลำพังเด็กก็รับจ้างทำงานทั่วไปเลี้ยงชีพตามลำพังตัวคนเดียวแค่พอกินพอใช้แต่ไปพบรักได้ผู้หญิงที่มาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อยู่ในวงการลักขโมยยาเสพติดฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะดีได้เธอมาอาจับเด็กผู้ชายคนนี้ลูกอินเดียเพราะว่าเห็นว่าเป็นคนโง่ซื่อไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรและตัวเองต้องการออกจากสิ่งแวดล้อมนรกของเธอพอมาอยู่ด้วยกันเริ่มแรกฝ่ายชายไปอยู่บ้านล้างทางฝ่ายภรรยาพอมีลูกสาว1คนภรรยานะไม่พอใจสามีหาเงินได้น้อยไม่พอให้เธอใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไม่รู้สองสามีวัยรุ่นไปทำอะไรมาอยู่ๆก็มีเงินใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยฝ่ายภรรยาเมื่อสามีหาเงินมันได้ก็หน้าใหญ่อวดเศรษฐีเอาเงินไปให้ญาติพี่น้องของตนยืมหลายแสนบาทสามีเตือนเธอก็ไม่ฟังสามีจึงเริ่มทวงเงินจากญาติทางฝ่ายภรรยาเพราะเห็นว่ายืมมากไปแล้วและทำเป็นนิ่งเฉยไม่คิดที่จะใช้ตนดอกเบี้ยก็ไม่ได้เมื่อญาติทางฝ่ายหญิงถูกทวงถามเงินที่ยืมไปบ่อยๆเข้าก็เลยผ่านหาเรื่องยกพวกทางญาติฝ่ายภรรยาจะมารุมตีทำร้ายฝ่ายสามีลูกอินเดียจึงย้ายออกจากบ้านล้างของแม่ยายออกมาปลูกบ้านหลังเล็กๆหลังบ้านป้าซึ่งเป็นพี่สาวของแม่
มากราบเท้าแล้วกราบเท้าอีกร้องห่มร้องไห้ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่อยากพาลูกสาวที่ยังเล็กต้องไปเร่ร่อนฝ่ายป้าเห็นแก่หลานชายที่กำพร้าทั้งพ่อและแม่จึงอนุญาตให้มาปลูกบ้านหลังเล็กๆที่หลังบ้านป้าได้พอเข้ามาปลูกบ้านอยู่ที่หลังบ้านของป้าผู้ใจดีแล้วกลับลืมตัวป้าเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าหลานชายทำงานอะไรรู้แต่ว่ากลางวันนอนกลางคืนไปทำงานกลับมาในตอนเช้ามีเงินกินใช้จ่ายอยู่อย่างสุขสบายหรูหราลูกอินเดียรักภรรยาของเขามากยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกเมียเขาเมียชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ใครพูดใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังเชื่อแต่ภรรยาเขาคนเดียวต่อมาไม่นานภรรยาคลอดลูกชายคนที่สองแต่ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้หน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เลยพ่อลูกสาวคนแรกหน้าตาเป็นแขกอินเดียผิวดำเหมือนพ่อส่วนคนนี้ผิวเป็นคนไทยทั่วไปหน้าตาออกไปทางคนงานก่อสร้างแต่เมื่อสามีไม่ว่าอะไรก็ไม่มีใครพูดถึงได้แต่สงสัยอยู่ในใจต่อมาไม่นานนักมีตำรวจ5 คนมาจับลูกอินเดียถึงในบ้านขณะนั้นภรรยาของเขาก็ท้องใกล้คลอดลูกคนที่3แต่พ่อถูกจับเข้าคุกก่อนในข้อหาฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ในยามวิกาลทุกคนถึงบางอ้อเข้าใจว่าที่มาของเงินที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นอย่างไรป้าถามตำรวจว่าถูกจับข้อหาอะไรตำรวจบอกว่าฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ชาวต่างชาติถูกศาลตัดสินจำคุก3 ปีระหว่างที่สามีไปติดคุกภรรยาก็คลอดลูกสาว1 คนหน้าตาเหมือนลูกอินเดียตอนนี้ญาติฝ่ายหญิงจึงเข้าออกจากบ้านกันเป็นว่าเล่นมั่วสุมส่งเสียงดังป้าก็ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะไล่ออกจากที่ดินนี้ไปเธอจึงสงบลงหน่อยมีวันหนึ่งลูกชายคนกลางที่หน้าตาไม่เหมือนใครป่วยแล้วพี่สาวของสามีพาหลานไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอตรวจเลือดปรากฏว่าเด็กมีเลือดกรุ๊ปไม่เหมือนพ่อแม่เลยพ่อแม่เลือดกรุ๊ปโอแต่ลูกมีเลือดกรุ๊ปเอมาจากไหนพี่สาวถามตรงๆว่ามีชู้ใช่ไหมแล้วชู้ไม่ยอมรับเลี้ยงดูมาสวมเขาให้น้องชายของฉันภรรยาก็ใจกล้าดีตอบตรงๆเหมือนกันว่าใช่และมีชู้หลาย10 คนด้วยสามีก็รู้ทุกอย่างแต่เขาไม่ว่าอะไรฉะนั้นคนอื่นอย่ามายุ่งเรื่องของครอบครัวฉันพี่สาวฟังดังนั้นเลือดขึ้นหน้าก็เพราะว่าไม่มีเงินรักษาลูกไม่ใช่เหรอจึงเรียกฉันให้มาช่วยพามาหาหมอปากดีกล้าพูดพี่สาวจึงไม่สนใจน้องสะพ้ายมากชู้หลายผัวคนนี้อีกเลยต่อมาสามีลูกอินเดียออกจากคุกมารับจ้างทำงานเฝ้ายามกินเงินเดือนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียชีวิตทำงานสุจริตได้6 เดือนเริ่มออกลายอีกคนเคยใช้เงินอย่างสบายต้องมาทำงานกินเงินเดือนทนไม่ไหวก็เริ่มไปทำอย่างเดิมอีกแต่ครั้งนี้ทำได้ไม่นานถูกตำรวจจับอีกติดคุกอยู่ไม่นานก็ไปตายอยู่ในคุกส่วนภรรยาก็หากินเล็กๆน้อยๆเลี้ยงลูก3 คนโดยมีทอมเป็นคู่ขาช่วยหาเลี้ยงลูกให้ด้วยก่อนสามีเธอไปติดคุกป้าเห็นพฤติกรรมหลานชายไม่ดีจึงให้หลานชายซื้อที่ดินผืนเล็กๆที่ข้างบ้านเขาขายให้ราคาถูกๆเนื่องจากเจ้าของบ้านไม่ต้องการอยู่ตรงนี้เพราะบ้านหลังนี้มีคนตายมา6 ศพแล้วหลานชายชาวอินเดียรีบซื้อเพราะอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองขายพร้อมบ้านชั้นเดียวพอซื้อบ้านย้ายออกไปจากที่ดินของป้าได้ไม่นานก็ถูกจับติดคุกรอบ 2ติดไม่นานไปตายในคุกเธอ เลี้ยงลูกกับทอมคู่ขาของเธอจนลูกทั้ง3ของเธอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นทุกคนเรียนหนังสือไม่จบเพราะมีนิสัยเที่ยวเตร่ไม่ต่างอะไรจากแม่ของเขาไม่นานลูกสาวคนโตก็ท้องลูกชายคนกลางติดยาเสพติดลูกสาวคนเล็กมีสามีวัยรุ่นเรียนไม่จบระหว่างนี้ตัวเธอก็มั่วผู้ชายพยายามจับผู้ชายมาเป็นสามีเพื่อให้มาเลี้ยงเธอแต่หน้าแปลกที่ผู้ชายทุกคนฟันและทิ้งไม่มีใครยอมอยู่กับเธอเลยชีวิตของเธอรุ่มๆดอนๆตอนนี้มีหลายโรครุมเร้าเบาหวานความดันไขมันนิ่วในถุงน้ำดีลิ้นหัวใจหมอนัดให้ผ่าตัดแต่เธอไม่มีเงินไปผ่าตัดแถมลูกชายคนกลางที่เกิดจากลูกจู้คลั่งอาละวาดเพราะติดยาระยะสุดท้ายทุบตีพ่อแม่เสมอ
ตัวเด็กเองก็รู้ว่าหน้าตาไม่เหมือนพี่น้องทั้งสองคน ถามแม่ว่าพ่อเขาเป็นใครแม่บอกว่าไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นลูกชู้เด็กเองก็เสียใจก็เกเรติดยาทุบตีด่าทอพ่อแม่ ผลกรรมที่ตอบสนองเธอตั้งแต่ตอนมีชีวิตลูกทั้ง3 คนก็ไม่มีอนาคตเห็นหรือไม่ว่าพ่อแม่ทำกรรมอะไรไว้ลูกก็ต้องรับกรรมนั้นด้วยเช่นกันเพียงแต่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวผลกรรมได้ตอบสนองตอนที่มีชีวิตอยู่แล้วสวัสดีค่ะ